สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ดสายฟ้าและพายุกับของเล่นชิ้นใหม่ที่ไม่ต้องซื้อแค่นี้ก็สนุกกันใหญ่แล้วยิ่งโตก็ยิ่งน่ารักจริงๆค่ะน้องสายฟ้าและน้องพายุลูกชายฝาแฝดของแม่ชมพู่อารยากับพ่อน็อตวิสรุตหลังจากที่เพิ่งตามติดแม่ชมไปเทศกาลหนังเมืองคานและออร่าความหล่อของทั้งคู่ก็เพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆค่ะและการเลี้ยงดูของชมพู่นั้นที่ขนาดที่ว่าสามีอย่างน็อตยังเอ่ยปากชมว่าเป็นแม่ที่ไม่มีที่ติและแฟนๆที่ส่องการเลี้ยงดูของชมพู่จะเห็นได้เลยว่าชมพู่เลี้ยงลูกแบบง่ายๆในทุกเรื่องทั้งความเป็นอยู่การกินการเล่นโดยเฉพาะของใกล้ตัวง่ายๆก็เล่นกันได้แล้วไม่จำเป็นต้องเป็นของเล่นราคาแพงอย่างล่าสุดเมื่อสายฟ้าและพายุสองพี่น้องชวนกันเล่นกล่องกระดาษของเหลือใช้ใกล้ๆตัวที่เอามาเล่นกันอย่างสนุกสนานตั้งแต่จับลากไปทั่วคอนโดหรูของแม่ชมและยังลงไปเล่นซ่อนแอบกันในกล่องอีกแค่นี้ก็สนุกกันใหญ่แล้วกับของเล่นชิ้นใหม่น่าเอ็นดูจริงๆค่ะยิ่งแม่ชมเล่นเรียกหาชื่อลูกๆเด็กๆก็มีมุดในกล่องกันใหญ่และช็อตที่พี่สายฟ้าโผล่หน้าขึ้นมาพี่ๆถึงกับบอกว่าละลายกันเลยทีเดียวค่ะน่ารักน่าเอ็นดูสุดๆขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ